ออนุญาตถามนะคะว่าเครื่องหมายฮาลาลเป็นช่องทางเพิ่มโอกาสของการขายได้หรือไม่คะอาจารย์คิดว่าอย่างไรคะ ในส่วนของการรับรองฮาลาลเนี่ยนะครับถ้าเราจะดูบริบทจริงๆสำหรับผู้ประกอบการที่มาขอรับรองฮาลาลเนี่ยมากกว่า 95% ไม่ใช่มุสลิม Oh no ใช่แล้วค่ะ ผู้ประกอบการที่มาขอเครื่องหมายฮาลาลนั้นมากกว่า 95% ไม่ใช่มุสลิม เพราะผู้ประกอบการที่มาขอเครื่องหมายฮาลาลส่วนใหญ่ มีเป้าหมายที่จะพัฒนาตัวสินค้าให้สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ ซึ่งเครื่องหมายฮาลาลเป็นเงื่อนไขหนึ่งของผู้ประกอบการในปัจจุบัน ที่ให้ความสำคัญในการเพิ่มโอกาสธุรกิจ สำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่